สวัสดีครับคลิปนี้ผมมี AP Wi-Fi 6 จาก Huawei มารีวิวแล้วก็ทำวิธีตั้งค่าไว้ให้ชมนะครับตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะเห็นเขาใช้กันเยอะสำหรับองค์กรแล้วก็สำหรับออฟฟิศที่ใช้หลายตัวนะครับตัวนี้เป็นรุ่น AP 361นะครับจะเป็น AX 1800 Dual Radio Gigabit นะครับเป็น AP ที่เอาไว้ติดกับเพดานนะตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Smart Roaming แล้วก็ Cloud Web Manage นะครับใช้งานค่อนข้างง่ายแล้วก็สามารถmanage ผ่านมือถือได้ด้วยเป็น Wi-Fi 6 นะครับการใช้งานก็ค่อนข้างสะดวกติดไว้บนเพดานปกติแล้วเราสามารถที่จะติดหลายๆตัวคอนโทรลผ่านส่วนกลางก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นสินค้าจาก TCT Group นะเขาวางจำหน่ายในแบรนด์ Huawei นะครับการใช้งานก็ถือว่าง่ายมากๆนะครับสามารถติดตั้งเองได้สามารถดูคลิปผมแล้วก็ทำตามได้เลยเขามีคู่มือมาให้ซึ่งคู่มือตัวนี้เป็นเอกสารโดยรวมมีหลายภาษานะครับเวลาใช้ก็สามารถที่จะเอามือถือมาสแกนเพื่อเข้าสู่ Quick Start ได้ตัวนี้เป็น Deploy Configuration คือวิธีตั้งค่าผ่านมือถือแล้วก็ตัวนี้เป็นแอปนะครับแอป Huawei eKit ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับวิธีการใช้งานก็จะต้องเอาตัวนี้ไปเสียบกับสวิตช์ PoE หรือตัวจ่ายไฟ PoE ผ่าน LAN นะครับตัวนี้ก็มีช่องเดียวเลยคือช่องเสียบ LAN คุณจะต้องมีสวิตช์ PoE ด้วยเป็น Power on LAN นะครับมาเสียบแล้วก็ไปเสียบกับเราเตอร์บ้านอีกทีการเชื่อมต่อก็ดูตามคลิปนี้เลยครับตัว AP ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับดูเทียบกับมือผมนะด้านล่างจะมีตะขอมาเป็นขาติดกับเพดานนะครับจะมีอยู่4หมุดนะครับซึ่งก็จะมีแผงที่เราขันน็อตกับเพดานอีกตัวหนึ่งนะตรงนี้จะมีพอร์ต LAN แล้วก็ฝั่งด้านข้างนะครับตัวนี้จะมีบริเวณที่ใส่ตัวล็อกนะสามารถที่จะหากุญแจมาล็อกตรงนี้ได้แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้รีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นนะครับสามารถเข็มจิ้มเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับก็ดูสวยดีกับ Huawei รุ่นนี้บางๆเล็กๆแขวนง่ายนะครับในกล่องเขาก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นขาสำหรับแขวนมาให้นะครับเขาเรียกว่าแหลกเมาส์สำหรับแขวนเพดานนะครับมาแบบนี้เลยอีก1ชุดเป็นเหล็กกับพุก3ตัวนะครับแล้วก็น็อต3ตัวสามารถขันกับเพดานแบบนี้แล้วก็เอาตัว access point มาแขวนลงไปแล้วก็ล็อกนะครับตัวนี้ก็จะพอดีกันเลยนะสามารถที่จะแขวนประกบเข้าไปแล้วก็เลื่อนล็อกแค่นั้นเองก็อยู่แล้วนะครับวิธีตั้งค่าเริ่มต้นใช้งาน Huawei eKit Wi-Fi 6 AP ตัวนี้นะครับสามารถที่จะทำได้ง่ายๆตัวนี้เป็นรุ่น AP 361นะครับเป็นรุ่นที่เขาวางขายยอดนิยมมากใน TikTok แล้วก็ใน Shopee Lazada นะครับต้องเป็นการเชื่อมต่อผ่าน PoE เท่านั้นนะครับอย่างที่เห็นเขามีพอร์ต LAN พอร์ตเดียวฉะนั้นผมก็จะเชื่อมต่อ Gigabit PoE ที่ผมมีอยู่นะครับตัวนี้ผมใช้อยู่นะแล้วก็จะต่อไฟให้กับตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานให้คุณโหลดแอปที่เป็น Huawei eKit จากคู่มือสามารถสแกนดาวน์โหลดมาได้เลยตัวนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เปิดแอปขึ้นมาผมดาวน์โหลดมาแล้วนะของผมแอปตัวนี้นะครับอย่างที่เห็นจะเป็น Huawei eKit นะครับโหลดแล้วก็สมัครใช้งานให้เรียบร้อยหลังจากสมัครใช้งานแล้วคุณก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับจะเห็นเป็นคู่มือวิธีการใช้งานหลายๆอย่างนะครับก็จะมีคู่มือให้คุณศึกษาให้คุณดูนะครับจากนั้นก็สามารถที่จะเข้ามาที่ชื่อตรงนี้มาดูข้อมูลของเราปรับการตั้งค่านะครับให้เป็นประเทศไทยให้เรียบร้อยตามนี้นะครับหลังจากนั้นก็ให้ถอยกลับออกมาครับแล้วก็มาที่บริการนะครับพอเข้ามาที่บริการคุณจะเห็นโครงการก็คือเหมือนกับเป็นระบบเครือข่ายในออฟฟิศในบ้านเรานะครับก็จะเป็นการสร้างหรือปรับใช้งานโครงการก็ได้นะครับกดเข้ามาตรงนี้แล้วก็เป็นการปรับใช้หรือ deploy นะครับจากนั้นก็เลือกการปรับใช้ผ่าน Wi-Fi ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า deploy นะครับแต่ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นภาษาไทยก็จะแปลมาแปลกๆนิดนึงนะครับเขาบอกว่าให้เริ่มที่เราเตอร์ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีเราเตอร์ผู้ให้บริการ AIS หรือค่าย True นะครับคุณก็ข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยสามารถที่จะมองที่เราเตอร์ของผู้ให้บริการตรงนี้ได้เลยข้ามขั้นตอนนี้ครับเลื่อนถัดไปนะครับสังเกตนะครับตัวนี้จะเป็นเราเตอร์ผู้ให้บริการเขาจะลาก LAN port มายัง PoE switch ซึ่ง PoE switch ของผมก็คือตัวนี้นะครับฉะนั้นผมเอาสายจากเราเตอร์บ้านมาเสียบเข้าไปแล้วนะครับพอร์ตนี้พร้อมใช้งานนะครับสังเกตไหมครับ
เราเตอร์มีสายเข้ามาของผมเป็นพอร์ตสุดท้ายนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นผมจะเอาตัว PoE ตรงนี้มาเสียบเข้า AP นะครับเป็นตัวสุดท้ายที่เป็นสีเขียวนะง่ายๆเลยก็เอาสายเนี่ยครับไปเสียบพอร์ตที่1ของ PoE switch นะครับตัวนี้จะเป็นพอร์ตที่1นะแล้วก็เอามาเสียบเข้ากับหัวเว่ยตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปที่พอร์ต LAN เขาจะเป็น PoE มาอยู่แล้วนะครับโอเคสังเกตดูไหมครับไฟตัวนี้จะติดหมายความว่ามีการจ่ายไฟแล้วเป็นกิกะบิตแล้วก็ตัว AP หรือ Access Point Wi-Fi 6ตัวนี้ก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับพร้อมกับกระพริบนิดนึงนะครับเหมือนเข้าบูตขึ้นมาแล้วนี่คือการเริ่มต้นใช้งานตัว AP 361ตัวนี้นะครับใช้งานได้ง่ายมากเลยคุณสามารถเอาไปติดไว้บนเพดานแล้วก็ลากสายมาหา PoE switch ที่ห้องเซิร์ฟเวอร์หรือห้องเน็ตเวิร์กได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับจะกี่ตัวก็ลากมานะครับถัดมาถ้ามีการเชื่อมต่อหลายๆเราเตอร์เขาบอกว่าพ่วงเราเตอร์ก็ต้องพ่วงแบบนี้แต่ของผมเนี่ยไม่ต้องพ่วงนะครับก็ถือว่าใช้งานแบบนี้ได้เลยถัดมาก็เป็นสเต็ปของการ power on ทุกอย่างเขาก็บอกว่า power on แต่จริงๆผม power on แล้วแหละไฟเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับก็ดันเสร็จแล้วนะครับถัดมาให้คุณเชื่อมต่อ Wi-Fi AP ที่ตัว AP ตัวนี้ปล่อยออกมานะครับจะเป็นตัวนี้เนี่ยครับจะเป็น Hardware Managed Cloud E3B0 ตัวนี้นะครับเชื่อมต่อจนเขาขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกนะโอเคเนี่ยครับคล้ายๆกับเชื่อมต่อกล้อง IP เลยนะจากนั้นก็กลับมาที่แอป eKit เขาก็พยายามเชื่อมต่อแบบนี้เลยครับง่ายมากนะครับแล้วก็กด next เป็นการบริหารจัดการผ่านมือถือเรานั่นเองนะครับเขาบอกว่า Project Scenario จะเลือกไหมนะครับเลือกบอกว่าเป็นอยู่ที่ไหนอยู่ที่ออฟฟิศอะไรประมาณนี้หรือว่าจะกดใส่ชื่อเองก็ได้นะครับผมใส่เป็น Enterprise Office อย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับเซฟนะครับ Project Name อื่นๆเป็น Default ไว้ก็ได้ Login Password ก็ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ Login ก็ใส่เป็น Password ที่คุณถนัดนะครับเขามีเงื่อนไขว่าต้องใส่ Password ให้ถูกต้องตามนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะผมก็ใส่จนถูกแล้วนะครับจากนั้นก็กดโอเค Password แล้วก็ทุกอย่างชื่อโปรเจกต์นะครับสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับพร้อมจากนั้นก็ Start Deploy ครับโอเคเขาก็จะเหมือน Config ตัว AP ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้ออกเน็ตนะเขาจะมีการตั้งค่าตรงนี้สังเกตดู AP เชื่อมไปยังสวิตช์ PoE แล้วก็ออกเราเตอร์ตอนนี้คือถูกหมดแล้วนะครับเรียบร้อยเขียวหมดจากนั้นก็กด next เขาก็พยายามออกเน็ตครับสังเกตดูเขาพยายามที่จะวิ่งขึ้นวิ่งลงออกอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับสังเกตอยู่ด้านล่างเขาก็จะบอกเป็นสเต็ปว่าตั้งค่าเป็นยังไงบ้างเสร็จเรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับเขา provision configuration คือเขาพยายามสร้างการตั้งค่าของเขาเองนะครับจากการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เขาก็ไปโหลดข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์มานะครับโอเคเขาบอกว่าเสร็จแล้วเชื่อมต่อได้แล้วนะครับพร้อมตามนี้กดดีเทลครับเขาก็จะขึ้นมาให้เราเห็นนะครับสามารถเทสได้ Wi-Fi Manage ได้นะครับกดเข้าไปดูได้โอเคเขาบอกว่าควรจะต้องอัปเกรดนะมี1ตัวควรจะต้องอัปเกรดนะครับโอเคตัวนี้อัปเกรดไปก็แล้วกันเพื่อความถูกต้องคิดว่าคงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้ก็จะเป็นไฟสีฟ้าอ่อนอยู่นะครับสังเกตดูพร้อมกับการอัปเกรดขึ้นในมือถือนะครับเหมือนอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นใหม่เล็กน้อยนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วตอนนี้อุปกรณ์กำลังรีบูตอยู่นะครับสังเกตดูขั้นตอนอยู่ที่4/4นะครับการรีบูตก็จะเป็นไฟเขียวเราก็จะรอจนกว่าจะเป็นไฟสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับหลังจากผ่านไปประมาณ10นาทีนะครับการอัปเกรดก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดจะเป็นเวอร์ชั่น10ตรงนี้นะครับถือว่าเรียบร้อยดีกลับมาที่การตั้งค่าครับเราอัปเกรดเสร็จแล้วก็ออกมาด้านนอกนะครับก็จะเห็นว่าอัปเกรดผ่านทุกอย่างจบสิ้นนะครับเรามาดูเครือข่ายด้านนอกกัน
หลังจากที่ผมเพิ่มอุปกรณ์มาแล้วนะผมก็จะเห็นเป็นตัวนี้อุปกรณ์ที่เป็น AP361 ตัวนี้นะครับสามารถที่จะกดเข้าไปดูการตั้งค่าดูค่าอื่นๆได้นะครับดู CPU ดู Memory แล้วก็ตั้งค่าในส่วนของข้อมูลอื่นๆนะครับจะมีส่วนที่เราตั้งค่าได้ Manual Optimization ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าส่วนที่เป็น Wi-Fi ปิดเปิดใช้งานได้นะครับ Bandwidth Auto ปล่อยให้เป็นออโต้ไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ power แล้วก็อื่นๆนะครับก็ตามนี้หลังจากที่คุณปรับเสร็จคุณก็กด confirm ครับเท่านี้เองส่วนถัดมาก็เรามาดูด้านนอกกันครับมาดูที่หน้า home นะครับคุณจะเห็นว่าตอนนี้มี AP ก็คือตัว AP361 เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับกับเราเตอร์บ้านนะเราสามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าต่างๆได้นะครับตรงนี้จะมีความสามารถในการตั้งค่าขึ้นมาเป็นเมนูให้คุณสามารถกดที่ Manage ด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะเห็นเป็น Wi-Fi ขึ้นต่างๆอยู่ตรงนี้สามารถที่จะกดเข้ามาดูข้างในเปลี่ยนชื่อได้นะครับเป็น Encrypt เวอร์ชันไหนสามารถเปลี่ยนได้นะครับดูเหมือนว่าเขาจะมี2ชื่อแต่ละชื่อก็มีคลื่นผสมนะครับผมต้องการแยกคลื่นผมก็จะอาศัยการเปลี่ยนนะครับคุณสามารถเปลี่ยนแบบผมก็ได้หรือจะใช้แบบนี้เลยก็ได้นะครับผมชอบใช้เป็นหัวเว่ย AP361 นะครับแล้วก็ 5G ผมชอบแยกชื่อแบบนี้ดีกว่ากรณีที่เราจะเชื่อมต่อก็ไม่ต้องออโต้นะครับแล้วตรงนี้ก็เข้ามาเพื่อที่จะมายกเลิกคลื่น 2.4 ออกไปนะครับก็จะเหลือแค่นี้เป็น 5G-1 5G/6G เท่านั้นเองตัวนี้ก็จะเป็นคลื่น 5G นะครับไม่ต้องซ่อนนะครับ AP Group ยังไม่ต้องเซฟครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแนะนำว่าให้ Encrypt ด้วยนะครับ Encrypt แบบ WPA2 นะครับโอเคตามนี้แล้วก็โอเคจากนั้นใส่รหัสตามชอบเลยครับเนื่องจากว่าเขามีสีแดงเขาบอกว่า not compatible นะครับเราอาจจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยเปลี่ยนไปเป็นตัวที่2นะครับโอเคแล้วก็โอเคครับได้แล้วรหัสผ่านทุกอย่างการเข้ารหัสโอเคนะครับไม่ต้องซ่อน SSID นะจากนั้นก็เซฟครับพอเซฟแล้วก็จะได้เป็นชื่อใหม่นะครับนี่คือการตั้งตัว Wi-Fi Password นะในตอนเริ่มแรกเขาจะยังไม่ล็อกนะครับเขาจะเป็นการเปิดใครก็เชื่อมต่อได้ไม่ปลอดภัยผมก็จะเปลี่ยนนิดนึงนะครับผมจะใส่สำหรับ 2G เป็นชื่อนี้นะครับเข้ารหัสเหมือนกันแล้วก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับโอเคตามนี้นะครับเหมือนกันเป๊ะเสร็จแล้วตามนี้จากนั้นก็เซฟครับคุณก็จะได้ตัว Wi-Fi 2 ชื่อ Huawei AP361 2G แล้วก็ 5G นะครับรหัสในการเชื่อมต่อเหมือนกันตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วปลอดภัยแล้วนะครับคุณสามารถเข้ามาตั้งค่าได้เรื่อยๆนะหลายๆอย่าง AP setting อะไรพวกนี้อันนี้ก็ปิดไปครับ IPv6 ก็ไม่ได้ใช้ครับ IP เวอร์ชัน6ปิดไปนะครับกดดูเรื่อยๆแต่จะตั้งค่าหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเป็นต้องใช้หรือเปล่านะครับสามารถที่จะกดมาดูการตั้งค่าต่างๆนะครับดูตามเมนูนี้ก็ได้นะครับ Wi-Fi Manage ก็จะเข้ามาอันนี้ในการ Optimize Auto Flow Control อะไรพวกนี้ก็กดดูได้ครับตัวนี้เขาก็จะเช็ค Network นะครับเครือข่ายว่าโอเคหรือเปล่าแล้วก็ Roaming ไม่ได้ใช้ Flow Control ไม่ได้ใช้ครับอย่างตัวเนี้ยจะไม่มีอยู่แล้วนะครับกดเข้ามาที่ Acceptance Wi-Fi Health Check ก็จะมีการตรวจสุขภาพนะครับลองกดดูก็ได้ตอนนี้สัญญาณแรงนะครับอยู่ใกล้ๆกันทุกอย่างโอเคครับปิงก็จะปิงต่ำนะครับถือว่าโอเคแน่นอนนะครับอินเทอร์เน็ตสปีดเว็บเพจคอนเน็ก Security ต่างๆนะครับก็ปล่อยให้เขาเช็คจนเสร็จก็ถือว่าอยู่ที่คะแนน100นะครับทุกอย่างโอเคผ่านหมดนะครับก็โอเคกลับมาที่ด้านนอกสามารถกดดูที่เมนูเรื่อยๆก็ได้นะครับแล้วก็มาดูที่ทั้งหมดเขาก็จะสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้เป็นตั้งค่า Wi-Fi Network Optimize อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็
ส่วนของ Wi-Fi Mesh อะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้ AP Indicator ไฟส่องสว่างที่บริเวณไฟสีฟ้าตรงนี้ก็ปิดได้นะครับอื่นๆ Blacklist ก็ทำได้สามารถที่จะใส่ Blacklist ได้เช่นเดียวกันลองเข้ามาดูแล้วก็กดเข้าไปตั้งค่าได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะการตั้งค่าก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วมีอยู่เท่านี้กดที่ All ก็จะเห็นเมนูตามนี้นะครับ Device Login Password ผมเคยตั้งไปแล้วตรงนี้ก็เป็นพาสเวิร์ดในการเข้าตั้งค่านะครับ Admin Password ที่ผมใส่ก็เป็นพาสเวิร์ดตัวเดิมที่ผมชอบใช้อันนี้ก็คุณตั้งค่าเองเลยนะครับอย่างตอนนี้จะเห็น Wi-Fi ขึ้นมา 2 ชื่อเป็น 2G กับ 5G ที่ผมตั้งค่าไปนะครับผมก็จะเชื่อมต่อ 5G ใช้งานแล้วก็ใส่พาสเวิร์ดเข้าร่วมครับโอเคเชื่อมต่อได้แล้วนะครับตามนี้นะลองดู IP นะครับ IP ที่ได้จะเป็นเบอร์ 192.168.10.117 ตัวนี้เป็น IP ที่เราเตอร์ผมจ่ายออกมาตัว AP เขาไม่ได้จ่าย IP โดยตรงนะครับจะเป็น IP จากเราเตอร์บ้านนะก็มาทดสอบสปีดกันนิดนึงสปีดก็จะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้นะครับของผมอินเทอร์เน็ตบ้านไม่เร็วเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานตอนนี้ก็พยายามที่จะทดสอบอินเทอร์เน็ตครับนี่นะครับขึ้นไปเท่านี้ตอนนี้คืออินเทอร์เน็ตผมไม่แรงเท่าไหร่นะครับคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาใช้งานได้ปกตินะครับลองเชื่อมต่อด้วย Android ครับตัวนี้เป็นมือถือ Android เชื่อมกับสัญญาณ 5G นะครับอย่างที่เห็นแล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดภายในครับตัวนี้จะเป็น Wi-Fi 6 นะครับตัว AP361 ของ Huawei ก็ตามสเปคนะครับเชื่อมต่อแล้วสัญญาณแรงดีนะครับอยู่ใกล้ๆความเร็วในการเชื่อมต่ออยู่ที่573 เมกะบิต per sec นะครับ IP ก็ตามนี้เราเตอร์บ้านอยู่ที่ IP 192.10.1 นะครับเท่าที่ผมทดสอบนะครับตัว AP361 ตัวนี้สัญญาณจะแรงในมุมกว้างนะเท่าที่วัดดูก็อยู่ที่ประมาณผนัง2ชั้นครึ่งนะครับอยู่ห้องที่3ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับก็ถือว่าโดดเด่นกว่าชาวบ้านเมื่อเทียบกันกับรอบๆข้างนะครับแต่ตัวนี้ก็คือคลื่น5กิกนะครับส่วนคลื่นความถี่ 2.4 กิกนะครับก็ถือว่าไม่เลวครับเขาอยู่ที่ช่องสัญญาณช่องที่1นะครับที่เป็นสีชมพูนะ Huawei AP361 2G ตัวนี้นะครับถือว่าก็เท่าชาวบ้านในบริเวณที่สัญญาณชนกันเยอะนะครับก็ถือว่าซัพพอร์ตอุปกรณ์ของเราได้นะครับจุดเด่นของเขาอยู่ที่คลื่น5กิกที่ให้ความแรงชัดเจนอย่างที่เห็นพุ่งปี๊ดขึ้นมาเนี่ยนะครับตัวนี้ AP361 นะครับแรงมากๆนะครับผมทดสอบโดยการวางไว้ใกล้ๆโน้ตบุ๊กในระยะ1 เมตรนะครับแล้วก็จะลองโยนไฟล์ให้ชมนะครับผมจะโยนไฟล์หนังไฟล์นี้จาก NAS นะมายังคอมพิวเตอร์นะครับปกติ NAS กับคอมพิวเตอร์เนี่ยจะดึงข้อมูลผ่าน LAN กันด้วยความเร็ว1 กิกนะครับตัวนี้เป็น Wi-Fi มาดูกันว่าความเร็วจะเท่าไหร่นะครับความเร็วของรุ่นนี้ไม่ได้สูงมากแต่ค่อนข้างเสถียรนะครับมาดูกันตรงนี้ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ400นะครับตัวนี้400 เมกะบิตนะครับ450 เมกะบิตนิ่งๆนะจะได้ประมาณนี้นะครับนี่คือความเร็วของ AP361 ผ่าน PoE นะความเร็วจะไม่เกินนี้นะครับถ้าเกิดเป็นหัว Huawei Wi-Fi 7 เนี่ยเท่าที่ผมทดสอบมาก่อนอันนี้รีวิวยืนยันชัดเจนว่า1 กิกโดยประมาณแต่ว่าตัวเนี้ยอยู่ที่สูงสุด450 เมกะบิต per sec นะครับก็ยืนยันได้ว่านิ่งดีกราฟของเขานิ่งๆแบบนี้เลยนะครับส่วนกราฟในการ Copy ที่เป็นแถบบาร์ก็นิ่งๆอยู่ที่ประมาณ52 เมกะไบต์ per sec นะครับความเร็วก็ถือว่าโอเคนะนิ่งดีนะครับข้างบนตรงนี้เป็น Task Manager โชว์ความเร็วที่เกือบ500 เมกะบิตนะครับก็เร็วดีถือว่าโอเคครับหลังจากที่ผมทดสอบทั้งที่บ้านแล้วก็ที่คอนโดนะครับสามารถใช้งานได้ง่ายและราบรื่นด้วยการส่ง Data ค่อนข้างเสถียรนะครับผมทดสอบให้ชมก็ทั้งในเรื่องความแรงสัญญาณแล้วก็ความเสถียรของการส่งข้อมูลโยนข้อมูลก็ถือว่าเยี่ยมครับอย่างที่โชว์ไปนะครับท่านใดที่กำลังมองหา AP ที่ติดตั้งบนเพดานแล้วก็ควบคุมมอนิเตอร์ง่ายๆผ่านมือถือใช้ในบ้านหรือใช้ในอาคารก็ถือว่าตัวนี้ครับผ่านนะครับน่าใช้มากๆจุดเด่นของตัวนี้ก็คือสามารถควบคุมผ่านแอปได้เลยนะครับสามารถที่จะมอนิเตอร์ผ่านแอป Huawei eKit หลายๆตัวทุกอย่างถือว่าจัดการจากส่วนกลางง่ายดีนะครับ
ท่านใดที่มีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็เอาสินค้าดีๆจาก Huawei ใช้งานได้ดีราคาไม่แพงมาแนะนำนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ